สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสะเทือนใจแม่ยายตั้งใจทำอาหารให้ลูกเขยโยนลงถังขยะเพราะไม่อร่อยเมียเห็นแล้วขอเคลียร์พ่อแม่คือคนที่รักและห่วงใยลูกมากที่สุดอยากให้ลูกได้รับแต่ของดีๆเสมอไม่เคยถือสาหากต้องทำงานหนักหรือเสียสละเพื่อลูกซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เกิดดราม่าในโลกออนไลน์ของจีนประเด็นลูกเขยทิ้งอาหารที่แม่ภรรยาทำมาให้ตามรายงานพบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองเทียนจินประเทศจีนคุณโฮแต่งงานมีชีวิตคู่ที่ราบรื่นทั้งนี้เนื่องจากอาศัยอยู่ใกล้กับบ้านพ่อแม่ของเธอจึงยังคงได้รับการดูแลและช่วยเหลือในหลายๆเรื่องบางครั้งยังส่งอาหารที่ทำเองมาที่บ้านให้เธอและสามีทานด้วยโดยหวังเพียงว่าลูกสาวและลูกเขยจะได้ทานอาหารที่ปลอดภัยและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นล่าสุดแม่ของคุณโฮได้ส่งข้าวของเครื่องใช้รวมทั้งซาลาเปาที่เต็มไปด้วยผักและเนื้อสัตว์ที่ทำเองมาให้แต่แล้วเธอกลับพบว่าซาลาเปา2ลูกถูกโยนทิ้งในถังขยะด้วยฝีมือสามีของเธอเองเพราะชิมแล้วรู้สึกว่าไม่อร่อยจึงโยนทิ้งทันทีเธอรีบหยิบซาลาเปาขึ้นมาจากถังขยะเพราะกลัวว่าแม่จะเสียใจถ้าบังเอิญมาเห็นมันในภายหลังคุณโฮยังบอกด้วยว่าเธอไม่กล้าพูดอะไรกับแม่เพราะกลัวแม่จะเสียใจเธอเองก็รู้สึกสะเทือนใจกับการกระทำของสามีเช่นกันอย่างไรก็ตามเธอคงไม่ตำหนิสามีเพราะรู้ว่าเขาไม่ได้มีความอาฆาตมาดร้ายต่อแม่ยายแค่ทำตัวซื่อตรงเหมือนเด็กๆเมื่อรู้สึกว่าอาหารไม่อร่อยก็โยนทิ้งโดยไม่คิดอะไรให้ถี่ถ้วนต่อมาเธอจึงได้พูดคุยเรื่องนี้กับสามีอธิบายว่าอาหารเหล่านี้แม่ทำด้วยความรักและหัวใจถ้าแม่รู้ว่าลูกๆโยนทิ้งคงเสียใจมากอย่างไรก็ดีหลังจากที่คุณโฮโพสต์ถ่ายรูปและเรื่องราวของเธอลงบนเน็ตเวิร์กชาวเน็ตจีนก็มีข้อโต้แย้งที่หลากหลายบางคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่สามีจะโยนอาหารทิ้งไม่ต้องฝืนใจกินอะไรที่ไม่ชอบแต่ในทางตรงกันข้ามหลายคนเชื่อว่าแม้สามีจะไม่ชื่นชอบอาหารแต่ก็ควรเคารพต่อความพยายามและความรักของแม่ภรรยาถ้าไม่อยากกินอาหารที่แม่ยายทำมาให้หรือถ้าอาหารเหล่านั้นไม่อร่อยสำหรับคุณก็แค่เก็บไว้ให้ภรรยาและลูกกินก็ได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นอาหารเหลือทิ้งแบบนี้ฉันรู้สึกอึดอัดมากอย่างน้อยก็ช่วยนึกถึงความพยายามและความรักของคนที่ทำงานหนักเพื่อทำอาหารเหล่านี้เพราะการทำอาหารไม่เคยเป็นเรื่องง่ายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบข้อผูกมัดหรือหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องทำอาหารให้ลูกดังนั้นได้โปรดเคารพในความพยายามของพวกเขาขอขอบคุณข้อมูลจากทัสโตออนไลน์.com ขอบคุณค่ะ